บนโซเชียลแชร์แนะผู้หญิงให้สังเกตสีของเลือดประจำเดือนเพราะมีหลายสีสามารถบอกโรคได้มีทั้งสีแดงเข้มแดงสดแดงคล้ำน้ำตาลดำชมพูแดงไปจนถึงแดงส้มชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับสูติแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับสีเลือดประจำเดือนบอกโรคได้จริงไหมครับบอกไม่ได้เลยค่ะถ้าเป็นเฉพาะเรื่องของสีประจำเดือนอย่างเดียวเนี่ยจะไม่จริงค่ะแต่เขาบอกเลือดประจำเดือนมีหลายสีเลยนะครับสีมันก็จะมีแค่สีแดงสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสีดำๆเลือดเก่าๆบางคนเนี่ยจะมาเป็นแดงจางเหมือนน้ำล้างเนื้อหรืออะไรเนี่ยคือขึ้นอยู่กับสารคัดหลั่งของคนแต่ละคนมากกว่าซึ่งมันอาจจะผสมกับตัวเลือดมันก็เลยออกมาเป็นปริมาณและสีที่แตกต่างในคนแต่ละคนแล้วเลือดสีแดงสดแปลว่าสุขภาพดีนี่จริงหรือเปล่าครับในภาวะปกติเลยในสตรีวัยเจริญพันธุ์ประจำเดือนเนี่ยค่าเฉลี่ยที่ออกจะอยู่ที่3วันถึงประมาณไม่เกิน8วันจะมาออกมากในวันที่1และวันที่2ลักษณะสีเลือดในวันแรกเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นสีคล้ำๆก่อนพอเขาออกหลุดลอกมากขึ้นมีเส้นเลือดฝอยที่แตกออกมากขึ้นจะเป็นเลือดสีแดงสดแล้วหลังจากนั้นปริมาณประจำเดือนเนี่ยก็จะเริ่มลดลงมันก็จะมีการค้างอยู่ในโพรงมดลูกค้างอยู่ในช่องคลอดอะไรเมื่อมดลูกบีบตัวก็จะออกมาเป็นเลือดสีดำๆเก่าๆซึ่งสามารถออกได้ประมาณ 7-8 วันแสดงว่าเลือดสีแดงเข้มหรือแดงคล้ำก็ไม่ได้แปลว่าผิดปกติอะไรใช่ไหมครับสีของเลือดจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าขณะนั้นเนี่ยมันมีการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกมีเส้นเลือดฝอยในโพรงมดลูกที่แตกออกถ้ามันมีปริมาณเยอะมันก็จะออกมาเป็นสีแดงสดในกรณีที่มันออกมาในปริมาณน้อยๆก็จะอยู่ในโพรงมดลูกแล้วพอมดลูกเราบีบตัวค่อยๆออกมาผ่านช่องคลอดผ่านอะไรมันก็จะออกมาเป็นสีคล้ำๆได้เขาบอกถ้าติดเชื้อเลือดจะสีแดงส้มไม่เกี่ยวกันจริงๆก่อนที่คุณจะเจอเลือดประจำเดือนเนี่ยมันควรจะมีลักษณะเป็นตกขาวที่เป็นหนองสีเหลืองออกมาอยู่ก่อนแล้วคนที่เขาเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เขาจะมีลักษณะของตกขาวเป็นหนองถ้าหนองมันผสมกับเลือดอาจจะทำให้มีลักษณะสีเทาๆสีอะไรได้แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกับเลือดประจำเดือนถ้าอย่างนั้นสีเลือดประจำเดือนแบบไหนครับถึงจะเรียกว่าผิดปกติจริงๆมันจะเป็นในลักษณะว่าประจำเดือนมาน้อยกับมามากในแต่ละเดือนมากกว่าสีเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกยกเว้นบางกรณีอย่างภาวะติดเชื้ออยู่ในช่องคลอดหรือว่าอยู่ในโพรงมดลูกแล้วมันสีเขาปนออกจากตกขาวมามากกว่ามันก็เลยออกมาเป็นสีแปลกๆและบางคนเนี่ยจะมีกลิ่นด้วยซึ่งอาการเนี่ยเขาจะมาเด่นช่วงที่มีประจำเดือนเพราะว่าพอผสมกันกับประจำเดือนแล้วจะทำให้กลิ่นมันชัดเจนขึ้นในกรณีแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีภาวะช่องคลอดอักเสบเรื้อรังอยู่บางรายที่ปริมาณเลือดออกเยอะมากๆก็จะเกิดลักษณะก้อนเลือดออกมาเป็นก้อนๆเป็นริ่มเลือดเยอะๆเลยอย่างเงี้ยถือว่าผิดปกติอันนี้จะต้องตรวจเพราะอาจจะมีพวกเนื้องอกหรือมีเนื้อร้ายหรือมีความผิดปกติในเยื่อบุโพรงมดลูกได้นอกจากลักษณะของเลือดคุณหมอแนะให้สังเกตสิ่งที่อาจเป็นสัญญาณบอกโรคได้แบบนี้ครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประจำเดือนผิดรอบแล้วก็มากับกระปอยระยะเวลาที่มานานขึ้นปริมาณมากขึ้นกว่าปกติพวกนี้ถือเป็นกลุ่มที่ประจำเดือนผิดปกติปริมาณก็เช่นเดียวกันควรจะมาไม่เกิน8วันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 3-5 วันแต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆประจำเดือนมานานกว่านั้นมาเป็น10กว่าวันอันนี้ก็ต้องพบแพทย์กับอีกอันนึงคือลักษณะของอาการปวดที่ปวดมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยที่เราต้องคิดถึงคือโรคช็อกโกแลตซีสเมื่อไหร่ก็ตามที่ประจำเดือนไม่เป็นไปตามปกติไม่สบายใจพบสูติแพทย์ดีที่สุดแต่สรุปแล้วสีเลือดประจำเดือนบอกโรคที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับไม่จริงและไม่ควรแชร์ต่อค่ะสีประจำเดือนไม่ได้บอกโรคนะคะปริมาณและระยะเวลาของรอบประจำเดือนต่างหากที่บอกโรคหากพบอาการผิดปกติในร่างกายอย่าคิดเดาโรคเอาเองนะครับควรรีบไปตรวจเพื่อรักษาให้ถูกโรคจะดีที่สุดครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ